เดี๋ยวเราจะมาสามชาอีกนิดหนึ่งผมเล่นเรื่องแบบจะมาสามชาต่อนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับ สำเนียงเสียงพระวรมาดองพุทธาลากะโลกฟ้าเหนือใต้เสียงมาหวานพร้อมคนมาใจต้องมาขอแลกใจจากบรรดาพวกพระวรอยู่บนเวทีมีการเสริมสมลูกจากนี้ที่เป็นผู้เชียร์มาไล่ล่าจังไงหากว่าเดี๋ยวช่วยกันคนเชื่อมันชื่อใจแต่ยังที่ตายไม่ใครรู้ว่าที่เป็นหาจริงไม่เคยมาดูอาการนี้มันตุ้มทางโอ้อยากที่แฟนอยากพุ่งชดูขวาซ้ายเป็นลายดอกเดือนดูขวาซ้ายเป็นลายดอกเดือนผมยืนยืนเดือนและลืมอยู่บนหาดนวลใจเพื่อสีดาไก่มายืนเด่นอยู่เวทีท่านบ่มีคู่สอนที่โดนน้ำเป็นได้ขอบคุณหลายอาจารย์เกียรติกรให้ผมได้รับว่าทุกวันชนสาวบ้ามาบอกหัวขาดอาจารย์ประพันธ์เทียนตอนว่าเป็นแฟนที่ฟังขอบคุณแม่สวรรค์มายืนเคียงข้างหมอลำลูกชายช่วยสอนอักขระเสียงขอบคุณทุกเรื่องช่วยกันมากมายอาจารย์บ่าวแนวลอยดีจะบ่าวลอยก่อนเป็นแรงใจต้องเสริมสร้างพันธะ